ก็มาเที่ยวตลาดนากายนิดนึงนะครับหอมๆเลยอ่ะก็บดเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้วไปตากต่อเป็นฟางไม้ไผ่จะจากปลายทางไปเรื่อยๆลงเรือเลยนะครับติดกับอ่างเก็บน้ำนะครับท่องเที่ยวของบ้านท่านั่งนะครับไปทางต่อสวัสดีเช้าวันใหม่ที่นากายสปป.ลาวกับชมบิทริปนะครับจากท่าแขกค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็นอนที่นากายนะครับที่พักของเรานะครับก็ในยามกลางวันนี้เราก็จะเดินทางกันไปที่หลักซาวนะครับซึ่งใช้ระยะทางการเดินทางประมาณ60กว่ากิโลเมตรนะครับมาทักทายครัวคุณเองสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสบายดี สบายดีเจ้าเราจะเดินทางกันต่อค่ะใช่60กว่ากิโลเมตรใช่แล้วไปเที่ยวหลักซาวกันนะคะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราใช้ระยะทางในการมาถึงที่นากายประมาณ100กิโลเมตรแล้วก็โลครับซึ่งก็1ใน4แล้วนะใช่แล้วค่ะเพราะว่าการที่จะวนลูปได้ต้องเดินทางประมาณ450กิโลเมตรได้เซี่ยวหนึ่งละได้เซี่ยวนะ1ใน4นะไปเตรียมของสัมภาระเรียบร้อยก็เตรียมพร้อมเดินทางกันต่อนะครับในวันนี้ลุยครับแว้นไปด้วยกันนะครับครับก็ที่พักของเราค่ำคืนที่ผ่านมาคืออานันดานะครับ200กว่าบาทเองเนาะคลิปที่แล้วนะคะกลับไปดูในห้องเรารีวิวให้แล้วนะคะเขาบอกว่าราคาไม่แรงเหมาะกับนักเดินทางแบบมาพักยกครับเพราะว่าเดินทางมาไกลก็มาพักยกกันที่นี่ได้ที่นากายนะครับมีครบทุกอย่างเลยนะคะแอร์ตู้เย็นเน็ตใช่ที่นอนสะดวกสบายน้ำอุ่นก่อนที่จะไปหลักซาวก็มาเติมพลังกันก่อนในยามกลางวันนี้นะกินข้าวก่อนนะครับลุยสวัสดีน้องวัวสบายดีน้องวัวกินหน้าร้านอาหารเลยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะพี่ที่เบื่อเส้นแล้วหาข้าวกินใช่อาหารตามสั่งเติมพลังกันก่อนไปอาหารตามสั่งเนาะอาหารตามสั่งไหมคะโบ้ได้ขายคือขายข้าวเปียกอ๋อมีแต่เฟอร์ข้าวเปียกพร้อมกินก่อนในตลาดก็จะมีแต่ข้าวเหนียวครับไก่ย่างตลาดนากายส้มตำไปสั่งข้าวก่อนไปสั่งข้าวก่อนโอ้มีอาหารตามสั่งตรงนี้ข้าวผัดหมูกะเพราหมูข้าวผัดทะเลกาแฟก็มีโอ้จัดไปค่ะสั่งอะไรมาคะตอนนี้เราก็มานั่งกับโต๊ะหนุ่มน้อยนะครับหนุ่มน้อยสุดหล่ออันนี้เอิ้นอย่างเนี่ยกะลลีกอลลีมักกะโรนีเขาเนี่ยกอลลีที่นี่ว่ากอลลีหรือว่ามักกะโรนีบ้านเราใช่กอลลีร้านนี้นี่ตำอย่างเนี่ยตำตีนตีนซะจะได้ไม่โดนตีนมีตีนไก่อ้าวจัดเลยจ้าจัดเลยหนุ่มน้อยเนี่ยวันนี้เรานั่งกับหนุ่มน้อยนะครับว้าวชาเย็นของเราแก้วใหญ่ๆนะเดี๋ยวแบ่งให้หนุ่มน้อยกินนะหนุ่มน้อยแบ่งให้หน่อยครับ3 หนุ่มครับชื่อน้องอย่างก็น้องดีน้องคำพาดีคำผ้าเงินนะ30 คนแล้วก็รอกันต่อไปโอ้แซ่บขนาดนั้นอ๋อถ้าเป็นขวดอ่ะเขาจะได้เป็นแก้วอ่ะแต่ถ้าเป็นขวดน้ำพลาสติกเนี่ยเรียกแบบตุกน้ำอ๋อเข้าใจนี่คอยบูสักอย่างเขาเรียกตุกน้ำบ้านคอยนี่ห้องขวดหมดขวดพลาสติกขวดแก้วครับตุกต้องจำไว้นะพี่เบียร์ตุกนะจำไว้นะครับเนี่ยน้องสอนเราเรียกละตำจอกคณะหมูกรอบกะเพราหมูกรอบใส่คะน้าด้วยงงมากแต่อร่อยชอบผักกินแต่ลืมก่อนไงเลยแซ่บอร่อยที่นี่เรียกอะไรแซ่บทุกอย่างแซ่บหมดบ้านเรานี่แซ่บก็คือกินอะไรเผ็ดกินโอ้มาแล้วของคอยมาแล้วนะเอาขนมจะก้าวตัว2โอ้ไข่เจียวเมื่อก่อนชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้งรอบนี้ข้าวไข่เจียวร้อนสั่งเพิ่มข้าวปูนแกงเลียนนิดนึงแม่เบิ
บิ่งตลาดแม่กายนิดนึง การท้องถิ่นเนาะ ตลาดท้องถิ่นบ้านนากายปูนขวาก็ได้นี่ขายเสื้อผ้าวนไปทางนู้นเลยวนทางนี้ขายเสื้อผ้าที่นอนกระติกกระติบตรงไปโอ้วนไปโอ้สิ้นดาวสินี่ถึงแล้วฮอตแล้ว จอนี้เหรอ ตอนนี้ก็ได้ วัวกิน วัวกิน วัวนี่ไปทุกที่เลย ก็มาเที่ยวตลาดนากายนิดนึงนะครับผลไม้มีแตงโมมีข้าวโพดต้มขนมปลาดุก ตัวยักษ์ปลาดุกยักษ์ ตัวใหญ่เนาะ พวกตัวใหญ่แท้ Kita cari duit cuma. ข้าว ข้าวสารนะครับ ก็ขอมาเบิ่งตลาดนิดนึงก่อนเดินทางต่อนะครับของขายหนังควายแห้งมาเป็นผูขอเบิ่งเลยเด้อ ควายน้ำควาย โอ้หนังควายนะหอมๆเลยอ่ะขอบใจร้ายขอเบิ่งหน่อยสิ้นควายเป็นกระดูก หน่อไม้ข้าวผัดก็มี มีหน่อไม้นะ เส้นหน่อไม้ อาหารตามสั่งข้าวผัด ส้มตีนกล้วย ครับ ส้มตีนกล้วยใส่กะหล่ำ ส้มตีนควายส้มตีนควายนะขอบใจหลาย ค่ะ ใช่ ส่วนมากเป็นของขายธรรมดา เป็นผักอะไรทั่วไปเนาะ ค่ะ ครับเครื่องปรุงอาหาร เอก ต่าง ลักษณ์ที่นี่ก็คือมีกะปิข้าวถ้วย ๆกระติบข้าวก็มี สวยมาก ถ้ารถยนต์มานี่ซื้อละ ครับอ่ะพร้อมเดินทางต่อยังครับ ทางต่อ จัดไปสู่หลักซาวด้วยกันนะครับ หลักเสือ สังเกตว่าที่นี่จะขี่มอไซค์ไฟฟ้ากันครับ ฮิตมาก ครับ เป็นกาแฟเหรอนี่กำลังสร้างใหม่ ไปถามสาวหน่อยที่ว่าไปทางไหนมุ่งหน้าสู่ลักซาวแวบมาดูไอ้อย่างเนาะใบไอ้อย่างเนาะเขาตากกันนั่น เข้าไปเบิ่งหน่อยเด้อ อันนี้คือชาวบ้านตากมันแห้งเพื่อที่จะทำแป้งนะครับ มันสับปะหลังนะคะ ครับ แม่กำลังบด แบบนี้เลยนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านข้างทางเนาะพอดีว่าเห็นว่าแปลกดีก็เลยถ่ายให้ได้รับชมครับ เห็นเป็นหัวเปล่า อ๋อเขา เป็นเครื่องบด เอาลงเครื่องก็บดเป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วไปตากต่อ ค่ะ ครับเนี่ยวิถีชาวบ้านนะ ใจ ขอบใจหลายเด้อ อ้าวตากตรงนั้น อ่ะเรามาแวะหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ บ้านนากายใต้เหรอเอารถชมนิดนึงนะครับ ค่ะโอ้โหบ้านไม้โบราณเลยนะคะ ครับ โอ้โหหลังใหญ่แท้ แก่ไหมเนี่ย นี่หลังใหญ่มากซ้ายค่ะขับรถมองขึ้นมาเห็นบ้านซ้ายมือเลยว้าวสวยมากงามหลาย
ายดีสวยมากเมื่อกี้ป้ายสีฟ้าบอกว่านาไก่ใต้นะคะ ครับ งามแต๊ะ แต่ไหนก็มาแล้วครับชมนิดนึง ๆใช่ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ใช่ สปปลาวนี่งามหลาย สวัสดีค่ะ สบายดี สบายดี สบายดีสาวชื่อหมู่บ้านอะไร สบายดี อันนี้ชื่อหมู่บ้านนี่หยังเนี่ย นากายใต้ นากายใต้ โดย อ๋อ แล้วน้องไปเรียนที่ไหนมาจ๊ะ อัน โรงเรียนอยู่ที่ไหน อ๋อ ขอบใจหลาย ขอบใจ คอยมาแอลเด้อ ที่เห็นบ้านสวยๆ บ้านเก่าๆ ก็เลยชอบดูนี่ โดย นากายใต้ โดยขายของชำ สายขายของชำด้วยนะครับ สาวบ้านนี้เหรอ สาบ้านนี้อ๋อ เสียดายสัตว์ไฟฟ้า แต่เห็นชัดอยู่ไม่รู้ว่าน้องเธอหรือเปล่าน้องพี่ที่นอกมันจะทะลุหากันสวยจะแวะเที่ยวท่าล่างก่อนนะคะ ว้าว งามขนาดท่านเนาะมีคนหาปลาด้วย โอ้มันเข้าทางนู้นก็ได้นี่ ลงทางนี้ก็ได้ค่ะ สังเกตบ้านเขาจะยกสูงนะคะ แล้วข้างบนจะไม่ยกข้างบนจะแคบๆหน่อยเห็นก่อนเนี่ยค่ะเสาบ้านเขาจะยาวหน่อย นี่ บ้านโรมเข้าไปเบิงบอสโอ้มีที่เก็บของสวยเลยโบราณนี่เลยค่ะ แวะนิดนึงนะ แม่นิดนึงแต่ชาวบ้านน่าจะไปหา ไปสวนเนาะนี่อุ้ยมีวัวใต้ถุนบ้านซ้ายเลยค่ะ อันนี้สวยนะ บ้านรม อันนี้สวยเนาะเป็นฟากไม้ไผ่อะหลังคาสังกะสี ใช่ อ่ะเราดูหลังนี้นิดนึงจ้ะ มีวัวอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้โอ้ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยตัวดำที่นี่ก็เลี้ยงวัวไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ ก็ชาวบ้านหาหนูเนาะ น่าจะไปทำไร่ทำสวน น่าจะ มีบ้านเก่าอยู่โอ้วัวไปกินน้ำในห้องน้ำ โอ้เจอแต่เด็กน้อย ตอนนี้จะติดถนนหลักเลยนะคะ ว้าวเลี้ยงวัวอยู่เลยใต้ถุนบ้านนู่นค่ะ ได้ดี สบายดี สบายดี น่ารักจังเลยนี่ ว้าวข้างล่างสวยจังเลย ว้าวโอ้ยฝั่งขวาก็สวย อื้อหือ สวยเนาะ ค่ะ เป็นแอ่งน้ำเลยค่ะ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวแบบนี้นะ หน้าฝนน้ำให้เยอะนะบีทิมนะ ครับ ชอบวิวมาก ต่อ ต่อนี่ เก็บบรรยากาศปลายทางไปเรื่อย จะแปลกตานะคะไม่เหมือนบ้านเรานะบ้านเขาว้าวข้างล่างมีเรือชาวบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำหรือเปล่าเรือเขาชาวบ้านเนอะนี่ สวยมาก เราจะ
เรื่อยๆเนาะ ค่ะลงไปซื่อเลยสาวๆบอกซื่อเลย ครับ นี่ไงพี่เบียร์ลงได้ก่อน โอ้โหต้องลงทางนู้น ลงก่อนอ่ะ เดี๋ยวนะอ๋อเข้าข้างหน้านู่น หมู่บ้านท่าลางมีเกสต์เฮาส์หลายที่เลยนะคะ ดูเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเนอะ เข้าไปดูน้ำนิดนึง วิวแล้วก็มีร้านค้าอยู่ริมน้ำนะคะเขาเรียกอ่างอะไรนะ อ่างน้ำเทิน2 อ่างน้ำเพิงสองซ้ายก็ได้ตรงไปก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งโอ้ข้างหน้าเป็นที่พักนะคะ นี่ไง นี่คือท่าล่างนะครับแวะชมบรรยากาศนิดหน่อย ไก่ย่างส้มตำนู่นไปดูเรือนู่นว้าวแล้วไปไหนกันนู่น โอ้ขอเบิ่งหน่อยหาปลากันหรือเปล่านะ มันเข้าขนคลองไปไหนสักที่อ๋อนี่มันสับปะหลัง นี่คือบรรยากาศใต้สะพาน ท่าเรือเหรอ ท่าร่าง ท่าล่างเนาะ บ้านท่าร่างอ่างน้ำเทิง2ไปเข้าขนของ ครับ เรืออยู่ตรงนู้น บรรยากาศดีเนาะ ค่ะ ไปครับก็ชาวบ้านกำลังขนมันสำปะหลังเอาลงเรือเลยนะครับ ก็มีเรือมาจอดเทียบท่าแล้วก็ขนของกันนะครับ ส้มตำไก่ย่างแน่นอนมีกินข้าวมาแล้วเนาะ ยาวเนาะ ค่ะยาวทะลุหรือเปล่าเอาดู ทะลุนะปกตินะอ๋อทะลุ อันนี้ก็มีคอฟฟี่ ตรงนี้แหละวิทยามันไม่ใช่ คอฟฟี่ อาหาร ที่พักเต็มจบ ไปดูวิวกันเนาะมีกาแฟสักแก้ว เข้าห้องน้ำก่อน ไม่รีบไม่รีบ สโลว์ไลท์ก่อน อ่ะ ก็เป็นร้านกาแฟติดกับอ่างเก็บน้ำนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลย ร้านกางเต็นท์ตรงนี้ โอ้มีร้านกางเต็นท์ด้วย โอ้เลี้ยววัวปุ๊บ ตอนคืนวิวน่าจะดีนะครับอื้อหือ สวยเนาะ ครับ เลี้ยงวัวอยู่นู่น นี่คือโซนจุดท่องเที่ยวของบ้านท่าล่างนะครับ ปลูกผักด้วย บรรยากาศให้เราชมจะประมาณนี้ก็ยังแอบสนใจน้ำดื่มละเดี๋ยวก็มาอุ่นนกาแฟกันนิดนึงนะครับ สบายดีคนเยอะปะคนเยอะปะเยอะ มีจุดเซลฟี่นะครับสวยๆเลย ได้ไปการเนาะ แต่ตรงนี้บ่ายๆก็จะร้อนหน่อย ดูสีกาแฟ พัก กิน ยกแป๊บ ของเย็นๆก่อนนะครับอากาศ พัก แบบนี้ ตู นะ ดแป๊บเนาะ ครับ หวานเหมือนกาแฟโบราณนี่มากิน
กี้เรากินกาแฟนะข้างล่างนะคะ สีฟ้าวิวตรงนี้สวยงามเนาะเบียร์ทิพย์เนาะว้าวบายบายท่าล่างไว้มาใหม่นะจ๊ะงามแท้งามแท้งามว่าสังเกตนะคะ มีต้นไม้ที่ตายแล้วนะ ไปเดินทางต่อ